สวัสดีครับตัวอย่างที่ผ่านไปก็จะเป็นแพทเทิร์นการเกาคอร์ดเพลงทรงอย่างแบดเพลงนี้เล่นง่ายๆใน4คอร์ดคอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ดดีแต่จับในรูปแบบของฟิงเกอร์สไตล์นะครับเทียบกับตารางคอร์ดนะครับสายที่6 5 4 3 2 1นะครับทุกคอร์ดเราก็จะกดนิ้วนางลงไปในสายที่2เฟรตที่3เพราะฉะนั้นกำหนดนิ้วนางกดล็อกไว้เลยนะครับสายที่2เฟรตที่3แล้วก็นิ้วกลางนะครับเราจะกดสายที่1เฟรตที่2ไว้แบบนี้เดี๋ยวจะมียกออกตรงคอร์ด A นะครับมาดูคอร์ดดีกันก่อนนะครับคอร์ดดีนะครับนิ้วโป้งเราก็จะดีดเบสสายที่4แล้วก็นิ้วกลางสายที่2นิ้วนางสายที่1แบบนี้ส่วน B minor 7นะครับเอานิ้วชี้มากดสายที่5เฟรตที่2แบบนี้แล้วก็นิ้วโป้งย้ายมาดีดสายที่5เหมือนกันนะครับมันจะต่างกันแค่นิ้วโป้งนะครับที่เราเปลี่ยนตามสายเบสของคอร์ดแต่ละคอร์ดจำตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าคอร์ดแต่ละคอร์ดสายเบสจะอยู่แตกต่างกันตามโน้ตเบสของคอร์ดนั้นๆก็คือสายที่5ที่เรากดด้วยเฟรตที่1เนี่ยก็จะเป็นคอร์ด B minor 7แล้วก็นิ้วกลางสาย2นิ้วนางสาย1แบบนี้คอร์ด G นะครับก็เอานิ้วโป้งเนี่ยมางับไว้สายที่6เฟรตที่3แบบนี้แล้วก็ย้ายนิ้วโป้งมือขวานะครับไปดีดเบสสายที่6นะครับแล้วก็ดีดสายที่2กับสายที่1ส่วนคอร์ด A นะครับเราก็จะย้ายนิ้วโป้งมาไว้สายที่5แล้วก็ดีดเป็นสายเปล่าเป็นโน้ตเบสนะครับตำแหน่งกดมือซ้ายก็จะเป็นนิ้วชี้สายที่3เฟรตที่2แล้วก็สายที่2เฟรตที่2ด้วยนิ้วกลางแบบนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวต้องคอร์ด A คอร์ดเดียวนะครับมันจะมีวิธีการเล่นอยู่2แบบในรอบที่1กับรอบที่2เล่นแตกต่างกันนะครับให้สังเกตตรงนี้ไว้นะครับมาดูวิธีการเกาตามแท็บวิธีอ่านแท็บประกอบนะครับสายที่6ตามไฟกระพริบนะครับ5 4 3 2แล้วก็1อันนี้เป็นทิศทางของสายกีตาร์เทียบกับแท็บนะครับในแท็บจังหวะที่1ก็จะดีดเส้นที่4เป็นสายเปล่านะครับมันจะเขียนเป็นเลข0นะครับแล้วก็ในจังหวะแอนของจังหวะที่1จังหวะแอนเป็นจังหวะยกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานในตำแหน่งที่เรากดก็คือนิ้วนางเฟรตที่3สายที่2นะครับเราจะดีดจังหวะแอนเส้นที่2แบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่2เราจะดีดด้วยนิ้วนางสายที่1นะครับตำแหน่งกดที่เรากดค้างไว้อยู่แล้วนะครับตามตารางคอร์ดเลยนะฮะก็คือนิ้วกลางสายที่1แล้วก็จังหวะแอนของจังหวะที่2ก็กลับมาดีดเส้นที่2เหมือนกันนะครับเล่นรวมกันเป็น1 and 2ต่อไปคอร์ด B minor เราก็จะเล่นเทคนิคสไลด์นิ้วชี้จากเฟรตที่1มาหาเฟรตที่2แบบนี้นะครับในสายที่5เฟรตที่2เสียงมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดีดเหมือนกับคอร์ด D เลยก็คือจังหวะแอนดีดสายที่2จังหวะที่4ดีดสายที่1แล้วก็จังหวะแอนดีดสายที่2แบบนี้เล่นรวมกันเป็น1 and 2 and 3 and 4อันนี้คือห้องแรกนะครับเล่นรวมกัน2คอร์ด D กับ B minor 7นะครับห้องต่อไปก็จะเป็นคอร์ด G ที่เราเอานิ้วโป้งมาคล้องไว้สายที่6แบบนี้นะครับในเฟรตที่3แล้วเราก็ดีดคล้ายๆกันนะครับก็คือดีดเบสก่อนแล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางแบบนี้นะครับเล่นรวมกันก็คือ1 and 2 and แล้วก็มาดูตรงคอร์ด A นะครับคอร์ด A ย้ายนิ้วโป้งไปสายที่5ตามตำแหน่งในแท็บนะครับดีดในจังหวะที่3นะครับแล้วก็นิ้วชี้มือขวาเตรียมไว้ดีดสายที่3นะครับแล้วก็เราเอานิ้วชี้มือซ้ายเนี่ยไปกดของคอร์ด A นะครับก็คือเฟรตที่2สายที่3แล้วก็นิ้วกลางย้ายมาสายที่2เฟรตที่2แล้วเราก็ดีดจังหวะแอนก่อนนะครับส่วนจังหวะที่4เราก็ยกนิ้วนางออกแป๊บนึงนะครับแล้วก็ดีดในจังหวะที่4นับ4แล้วก็ hammer on ลงมานะครับในสัดส่วนที่นับแอนจังหวะที่4เล่นรวมกันเป็นแบบนี้3 and 4 andลองเอาจังหวะที่1ของห้องที่2มารวมกันเป็น1 and 2 and 3 and 4 and เอาละครับเล่นรวมกันก็จะได้แบบนี้1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and เอาละครับอันนี้ก็คือบรรทัดแรกของ2ห้องแรกนะครับส่วนห้องที่3คอร์ด D B minor 7คอร์ด G จะเล่นเหมือนกันเป๊ะเลยเรามาดูที่คอร์ด A นะครับที่มีความแตกต่างกันกับห้องที่2นะครับจังหวะที่3เล่นเหมือนกันก็คือดีสายที่5แล้วก็ดีจังหวะแอนสายที่3แบบนี้คราวนี้นิ้วกลางที่เรากดอยู่แล้วในสายที่1เนี่ยเราไม่ต้องยกออกนะครับเราเล่นในจังหวะที่4ถ้าใครมีพื้นฐานอ่าน4สัดส่วนจะนับเป็นแบบนี้นะครับ4 e and จังหวะแอนมันจะอยู่เหมือนเดิมแต่สัดส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือสัดส่วน e ที่เป็นสัดส่วนย่อยของจังหวะตบนั่นเองก็คือ4 e นะครับมันจะเป็นจังหวะตบแล้วก็แอนให้เราเกี่ยวเป็น pull off ขึ้นมานะครับจังหวะที่4นี้มันจะใช้2เทคนิคในจังหวะเดียวก็คือเราจะดีดก่อนในจังหวะที่นับ4แล้วก็ hammer on ลงไปด้วยนิ้วก้อยนะครับในตำแหน่งของสายที่1เฟรตที่3แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเป็น pull off แบบนี้สัดส่วน e กับสัดส่วนแอนจะเล่นด้วยเทคนิคนะครับก็คือ4 e and แบบนี้นะครับเล่นรวมกันก็จะได้เป็น3 and 4 e and เอาละครับอันนี้มือใหม่ต้องฝึกซ้ำไปซ้ำมาจนถนัดชินแล้วเล่นรวมกันก็จะได้เป็นแบบนี้สำหรับคอร์ด G มาหาคอร์ด A นะครับก็จะเป็น
1 and 2 and 3 and 4 and แล้วก็วนไปเล่นจังหวะที่1ใหม่ตั้งแต่ห้องแรกก็คือ1 and 2 and 3 and 4 and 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 1เอาละครับเอาไปเล่นประกอบร้องกันให้สนุกกันเลยนะครับสำหรับเพลงทรงอย่างแบดแซดอย่างบอด